เคยไหมครับซื้อประกันแล้วจ่ายเบี้ยทิ้งทุกปีแต่เวลาป่วยทีหนึ่งแทนที่จะคุ้มครองดันมีเงื่อนไขมากมายที่สุดท้ายอาจจะต้องจ่ายเงินเองอีกด้วยแล้วช่วงโควิดนึกว่าจะพึ่งประกันได้กลายเป็นวงแตกครับบางเจ้าเลิกสัญญาบางเจ้าก็เลิกกิจการไปเลยที่แน่ๆก็คือระบบประกันที่เคยเชื่อถือได้มันเริ่มมีรอยร้าวแล้วครับสาระในวันนี้ครับจะพาไปแงะกันดูครับว่าต้นตอของปัญหามันอยู่ที่ไหนมาตรฐานใหม่อย่าง New Health Standard เนี่ยมันมาช่วยหรือมาซ้ำกันแน่แล้วไอ้ Co-payment ที่กำลังเป็นประเด็นเนี่ยมันส่งผลต่อวงการยังไงที่สำคัญคือคนธรรมดาอย่างเราที่กำลังถึงวัยที่อยากจะเลือกซื้อประกันมันมีข้อกังวลอะไรที่ควรต้องรู้ก่อนซื้อบ้างไปดูกันครับถ้าพูดถึงดราม่าประกันชีวิตเนี่ยผมฟันธงได้เลยครับว่ามีแต่เรื่องน่าปวดหัวทั้งนั้นทั้งเรื่องอยู่ดีๆประกันก็โดนยกเลิกหรือตอนตกลงทำเนี่ยไม่มีปัญหาอะไรเลยแต่พอตอนเคลมยากเคลมเย็นบางคนเคลมไม่ได้ไม่เข้าเงื่อนไขหรือบางทีก็มีตัวแทนประกันชีวิตแอบเอาเงินค่าเบี้ยประกันของลูกค้าบิดไปทำอย่างอื่นเอาดื้อๆกว่าลูกค้าจะรู้ก็ตอนที่เคลมแล้วประกันขาดสำหรับผมวิกฤตประกันที่หนักสุดๆที่ผมเห็นก็คงเป็นช่วงโควิดนี่แหละครับถึงขั้นบริษัทล้มละลายก็มีครับทีนี้เดี๋ยวเรามาแกะให้ดูทีละชั้นกันนะครับว่าไอ้ระบบประกันเนี่ยมันทำงานยังไงจะได้เห็นภาพว่าดราม่าเนี่ยมันเกิดตรงไหนกันบ้างคือเรื่องประกันเนี่ยมันเป็นแนวคิดที่ว่าด้วยเรื่องของการบริหารความเสี่ยงครับหลักๆก็คือการที่มีคนมารวมตัวกันลงขันคนละน้อยๆให้ได้เงินก้อนแล้วใครในกลุ่มนั้นเกิดซวยขึ้นมาไม่ว่าความซวยนั้นจะเกิดขึ้นกับคนหรือของก็เอาเงินก้อนนั้นไปจ่าย cover ความเสียหายเอาทีนี้ประกันในปัจจุบันเนี่ยมันมี2ประเภทครับก็คือประกันชีวิตกับประกันวินาศภัยซึ่งทั้ง2ประเภทเนี่ยก็มีประกันสุขภาพแยกย่อยต่างกันไปประกันชีวิตก็ตรงตัวเลยครับคือถ้ามีอะไรเกิดขึ้นกับชีวิตของคุณไม่ว่าจะเจ็บป่วยหรือเสียชีวิตบริษัทประกันก็จะจ่ายเงินตามที่เขียนไว้ในกรมธรรม์ส่วนประกันวินาศภัยก็คือทุกอย่างนอกเหนือจากประกันชีวิตครับเช่นประกันรถยนต์ประกันอัคคีภัยประกันน้ำท่วมประกันขนส่งแล้วก็อื่นๆอีกมากมายครับแต่ผมขอเจาะไปที่ประกันชีวิตที่มักจะเป็นประเด็นดราม่าละกันนะครับประกันชีวิตเนี่ยใช้แนวคิดในการที่เราเนี่ยโอนความเสี่ยงไปให้คนอื่นครับก็คือถ้าเราเป็นอะไรไปคนที่ทำหน้าที่รับประกันให้เราก็ชดเชยค่าเสียหายตรงนั้นแทนแล้วถ้าเราอยู่จนครบสัญญาไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็แล้วแต่ครับว่าจะมีเงินคืนหรือไม่อย่างไรตามเงื่อนไขที่ระบุไว้ในกรมธรรม์ครับบริษัทประกันเหล่านี้จะอยู่ได้จากเบี้ยประกันที่เราจ่ายเข้าไปเขาก็เลยพยายามให้ลูกค้าของตัวเองเนี่ยมีสุขภาพดีที่สุดครับเพื่อที่จะได้ไม่ต้องเสียเงินก้อนดังนั้นยิ่งทำประกันตอนที่อายุน้อยยังหนุ่มสาวยังแข็งแรงค่าเบี้ยประกันคุณก็จะยิ่งถูกครับเพราะว่าความเสี่ยงที่จะเป็นโรคต่างๆเนี่ยมันมีน้อยพอถึงอายุที่จะเป็นโรคตอนนั้นบริษัทประกันก็คำนวณไว้แล้วครับว่าโอเคกินเบี้ยมาพอแล้วรายเนี้ยจ่ายไหวแน่ๆแต่ถ้าคุณทำตอนอายุเยอะเบี้ยที่คุณต้องจ่ายรายปีก็จะแพงขึ้นเพราะว่าคุณเข้าใกล้ความเสี่ยงที่จะเป็นโรคต่างๆมากขึ้นครับแล้วยิ่งถ้าคุณมีโรคอะไรติดตัวอยู่แล้วเนี่ยยิ่งแล้วใหญ่เลยครับอาจจะปฏิเสธไม่รับเป็นลูกค้าก็มีเพราะคำนวณแล้วว่าไม่คุ้มแต่อันนี้เป็นแค่ปัจจัยหนึ่งนะครับเพราะมันก็มีพวกอาชีพหรืออะไรอื่นๆอีกที่ต้องเอามาคิดด้วยทีนี้สำหรับคนที่อยากทำประกันสุขภาพผมอยากให้ทำความเข้าใจก่อนนะครับว่ามันมี2แบบครับถ้าอยากได้แบบที่มั่นคงดูแลกันไปแบบไม่ทิ้งกันให้ซื้อแบบพ่วงกับประกันหลักตัวอื่นๆแต่ถ้าคิดว่าจ่ายยาวๆไม่ไหวคุณก็อาจจะเหมาะกับแบบเฉพาะของวินาศภัยมากกว่าครับทางแรกก็คือแบบพ่วงคุณต้องทำประกันชีวิตก่อนประกันสุขภาพถึงจะถูกระบุไว้เป็นสัญญาเพิ่มเติมกับประกันชีวิตเช่นถ้าคุณทำประกันชีวิตแบบตลอดชีพก็จะให้ความคุ้มครองกรณีเสียชีวิตหรือถ้าคุณมีอายุครบ90 ถึง 99 ปีอันนี้ขึ้นอยู่กับแบบประกันนะครับแล้วคุณทำประกันสุขภาพพ่วงกับประกันชีวิตตลอดชีพก็เท่ากับว่าประกันสุขภาพของคุณเนี่ยจะมีความคุ้มครองจนถึงเมื่อคุณเสียชีวิตหรือมีอายุครบ90 ถึง 99 ปีครับถ้าคุณทำประกันชีวิตแบบสะสมทรัพย์ที่เน้นเก็บเงินออมไปด้วยโดยอาจจะมีระยะครบสัญญาอยู่ที่10 ถึง 20 ปีแล้วคุณพ่วงประกันสุขภาพไว้ที่เล่มนี้ประกันสุขภาพของคุณก็จะคุ้มครองอยู่ที่10 ถึง 20 ปีครับพูดง่ายๆก็คือตามความคุ้มครองของประกันหลักนั่นแหละครับส่วนทางที่2ในหมวดของประกันวินาศภัย
มันก็มีประกันสุขภาพอยู่นะครับเพียงแค่ว่ามันอาจจะมีเงื่อนไขบางอย่างที่แตกต่างกันไปอาจจะเจาะจงไปที่โรคใดโรคหนึ่งอย่างประกันโควิดเนี่ยก็ถือว่าเป็นประกันสุขภาพในหมวดประกันวินาศภัยนะครับหรือถ้าเอาตามที่ตัวแทนประกันส่วนใหญ่บอกก็คือสำหรับประกันวินาศภัยฟีลมันจะเหมือนกับคุณซื้อประกันรถนะครับถ้าปีนี้คุณเคลมเยอะเบิกบ่อยปีหน้าเขาอาจจะขอเพิ่มเบี้ยหรืออาจจะขอไม่ต่อสัญญากับเราก็ได้ซึ่งแตกต่างจากประกันชีวิตที่พร้อมจะดูแลคุณไปจนครบสัญญาครับผมต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าปัจจุบันเนี่ยมันมีแบบประกันเยอะมากทั้งประกันที่เน้นบำนาญหรือประกันควบการลงทุนก็ลองศึกษาเงื่อนไขของประกันแต่ละแบบดูนะครับว่าแบบไหนเหมาะกับเราแต่ถ้าคุณเลือกไม่ได้เนี่ยผมมีแบบหนึ่งมานำเสนอครับแบบนี้ครับแบบกดซับให้กับช่องของเราครับเข้ามันดื้อๆแบบนี้แหละครับถ้าคุณเลือกแบบนี้เนี่ยเรารับรองเลยครับว่าคุณจะมีคอนเทนต์ดีๆจากพวกเราให้ดูจนครบสัญญาแน่นอนครับมาต่อกันครับพูดมาถึงตรงนี้คงจะพอเห็นภาพกันแล้วนะครับว่าหัวใจของธุรกิจประกันก็คือเราต้องผลัดกันได้ผลัดกันเสียครับไม่งั้นอีกฝ่ายเนี่ยมันจะล้มละลายกันไปก่อนดังนั้นจ่ายเบี้ยถูกๆแล้วเคลมได้เยอะเคลมเท่าไหร่ก็ได้มันไม่มีอยู่จริงครับไม่ต้องเสียเวลาไปหาเอาที่เราพอส่งไหวให้พอเกิดเรื่องร้ายแรงขึ้นมาประกันมันจะช่วยให้เราไม่ล้มก็พอครับปัญหาที่ทำให้วงการประกันเนี่ยมันเริ่มเกิดรอยร้าวตอนนี้คือมันมีลูปที่ผู้บริโภคบางกลุ่มที่รู้สึกว่าซื้อประกันแล้วป่วยอะไรนิดนึงขึ้นมาก็รีบเข้าโรงพยาบาลไว้ก่อนเลยเพราะยังไงก็ไม่ต้องจ่ายเองบางรายเนี่ยอาการไม่หนักมากแต่ก็พยายามที่จะเข้าไปนอนโรงพยาบาลเพื่อที่จะเอาเงินชดเชยหนักเข้าถึงขั้นมีการเตรียมกันกับหมอให้ลงในความเห็นแพทย์ว่าควรนอนโรงพยาบาลเรียกว่าวินวินครับคนไข้ได้เงินชดเชยโรงพยาบาลได้ลูกค้าส่วนคนรับภาระก็คือบริษัทประกันนั่นแหละครับตัวกลางอย่างโรงพยาบาลก็มีแนวโน้มที่จะเคลมค่ายาและค่ารักษาแพงขึ้นด้วยครับเพราะยังไงคนจ่ายก็คือบริษัทประกันพูดให้เห็นภาพก็คืออัตราเงินเฟ้อทางการแพทย์ตอนนี้สูงกว่าอัตราเงินเฟ้อทั่วไปแบบ to the moon แล้วครับจากข้อมูลของสมาคมประกันชีวิตไทยของเราเนี่ยเงินเฟ้อที่สุดในโลกที่ 132% เลยนะครับเทียบกับอัตราเงินเฟ้อทั่วไปอยู่ที่ 15% ตัวเลขเนี่ยมันน่าสยองมากนะครับหรืออ้างอิงจากโพสต์ของคุณศาสดาธนาบริรักษ์เขาเล่าว่าหลายเดือนก่อนเคยมีคนออกมาตั้งคำถามถึงค่าเวชภัณฑ์ในโรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งที่พบว่าค่าน้ำเกลือที่มีต้นทุน45 บาทแต่เคลมเป็นขวดละ900 บาทหรือสำลีต้นทุนก้อนละ10 สตางค์แต่เคลมที่ก้อนละ7 บาทโอ้โหทูเดอะมูนของแท้เลยครับทีนี้บริษัทประกันที่เคยได้ประโยชน์จากระบบเดิมตอนนี้เริ่มแบกต้นทุนไม่ไหวครับอย่างตัวเลขจากบริษัทโตเกียวมารีนประกันชีวิตปี 2567 บริษัทมีการจ่ายเคลมส่วนการป่วยเล็กน้อยทั่วไปที่สามารถรักษาแบบผู้ป่วยนอกหรือ OPD ได้เนี่ยมากถึง 6,612 เคสซึ่งคิดเป็น 40% มูลค่าทั้งหมด400 ล้านบาทส่วนถ้านับการเคลมทุกกรณีจะอยู่ที่ 21,800 เคสมูลค่าก็คือ 1,500 ล้านบาทครับจากการที่ค่ารักษาในโรงพยาบาลสูงขึ้นลูกค้าเคลมเยอะขึ้นบริษัทประกันก็ต้องขึ้นราคาของเบี้ยประกันตามพอเป็นแบบนี้ลูกค้าก็จะมองว่าโหเบี้ยแพงจังถ้างั้นป่วยนิดป่วยหน่อยก็ไปใช้ประกันละกันจ่ายปีละตั้งแพงก็ต้องเอาให้คุ้มกันหน่อยเกิดเป็นลูปที่ไม่เป็นผลดีต่อใครเลยครับและตัวละครใหม่ที่พยายามเข้ามาแก้ปัญหาก็คือคนนี้ครับสำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยหรือคปภ.เป็นองค์กรอิสระที่ควบคุมดูแลวงการประกันให้อยู่ในร่องในรอยบทบาทของคปภ.มาเด่นในช่วงโควิด -19 อย่างที่เราน่าจะพอรู้กันดีนี่แหละครับว่ามันเป็นเกมเร็วที่คาดเดาไม่ได้ตอนนั้นเสียหายกันหนักมากครับโดยเฉพาะฝั่งผู้บริโภคที่โดนทั้งยกเลิกทั้งไม่เข้าเงื่อนไขตอนนั้นคปภ.เนี่ยก็พยายามเข้ามาควบคุมมีการเพิกถอนใบอนุญาตทำให้บางบริษัทเนี่ยต้องปิดตัวไปหลังโควิดทุกคนก็เห็นตรงกันครับว่าวงการเนี่ยมันต้องอัปเดตแพทช์ใหม่ได้แล้วเพราะว่าเทคโนโลยีทางการแพทย์ก็พัฒนาขึ้นมากบริษัทประกันก็เริ่มออกผลิตภัณฑ์ใหม่ที่มีเงื่อนไขซับซ้อนซ่อนเงื่อนจนผู้บริโภคไม่รู้ว่าจะเปรียบเทียบแบบประกันกันยังไงข้อกำหนดบางอย่างก็ยังเป็นช่องว่างที่กว้างเกินไปอาจทำให้ลูกค้าประกันโดนเอาเปรียบได้ครับทั้งหมดเนี่ยครับจึงเกิดเป็นมาตรฐานประกันสุขภาพแบบใหม่ New Health Standard ออกมาบังคับใช้เมื่อปี 64 เพื่อให้ธุรกิจดำเนินไปแบบแฟร์ๆกันมากขึ้นครับยกตัวอย่างเช่นมาตรฐานใหม่มีการเพิ่มคำว่าช่อฉนประกันภัยที่ครอบคลุมทั้งฝ่ายบริษัทและฝ่ายลูกค้าซึ่งก็มีการกำหนดนิยามชัดเจนครับว่าการกระทำใดที่ถือว่าลูกค้าโกงและบริษัทประกันมีสิทธิ์บอกเลิกสัญญาได้หรือในการรักษามะเร็ง
มาตรฐานเก่าจะระบุชัดเจนแค่การทำคีโมและการฉายแสงแต่ในปัจจุบันก็มีการพูดถึงการรักษาใหม่ๆอย่างการฝังแร่หรือ Target Therapy เข้าไปด้วยตัวอย่างสุดท้ายก็คือการยกเลิกสัญญาการเพิ่มเบี้ยที่แบบเดิมมักจะเขียนว่าขอสงวนสิทธิ์ในการต่ออายุสัญญาเพิ่มเติมหรือขอสงวนสิทธิ์ในการปรับเบี้ยตามความจำเป็นโดยได้รับความเห็นชอบจากนายทะเบียนแต่สำหรับมาตรฐานใหม่นี้มีการระบุเงื่อนไขอย่างชัดเจนเลยครับว่าอันไหนทำได้ไม่ได้ไม่ใช่จะมาขอขึ้นเบี้ยทีหลังตามแต่ที่บริษัทอยากจะขึ้นก็ได้อีกแล้วครับซึ่งก็ชัดเจนดีนะครับแล้วถ้าคุณมีคำถามว่าไอ้แบบนี้มันทำได้เหรอตามหลักปฏิบัติมันไม่มีใครทำหรอกครับเพราะมันนำพาซึ่งคำด่านับไม่ถ้วนแต่ในทางทฤษฎีเขาสามารถทำได้นะครับเพราะคุณเซ็นรับกรมธรรม์ไปแล้วในส่วนของรายละเอียดอื่นๆก็มีอีกเยอะนะครับลองหาอ่านหาฟังกันได้ข้อมูลทั้งหมดนี้จะเขียนไว้ในกรมธรรม์ของเราว่างๆก็ลองหยิบมาอ่านดูนะครับหรืออาจจะลองสอบถามจากตัวแทนประกันของคุณก็ได้ครับมาถึงเรื่องที่เป็นดราม่าฮอตฮิตของวงการประกันภัยที่ทุกท่านรอคอยกันแล้วครับนั่นก็คือ Co-payment ครับหลายๆที่น่าจะเคยอธิบายกันไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราไปแบบเร็วๆกันดีกว่า Co-payment เนี่ยก็คือการที่ผู้ซื้อประกันต้องร่วมรับผิดชอบค่ารักษาพยาบาลบางส่วนกับบริษัทประกันภัยด้วยตามสัดส่วนที่ระบุไว้ในกรมธรรม์พูดง่ายๆก็คือป่วยแล้วต้องจ่ายเองบางส่วนนั่นแหละครับแล้วจะซื้อประกันไปทำไมถ้ายังต้องจ่ายเองคิดแบบนี้ใช่ไหมล่ะครับคืองี้ครับ Co-payment เนี่ยเพิ่งมาบังคับใช้จริงจังเมื่อต้นปี 68 นี้แหละครับซึ่งย้อนกลับไปตอนที่ผมเล่าเมื่อกี้ตอนปี 64 ที่คปภ.ออก New Health Standard มาเนี่ยก็มีการพูดถึง Co-payment แล้วนะครับและต่างประเทศเนี่ยเขาก็มีการใช้มานานแล้วด้วยทีนี้ของใหม่ที่เพิ่งเริ่มวันที่ 8 มีนา 2568 เนี่ยมันคืออะไรมันคือการบังคับใช้จริงจังครับคปภ.จะกำหนดให้การทำประกันสุขภาพหลังวันที่ 8 มีนา 2568 ต้องใส่เงื่อนไข Co-payment เข้าไปด้วยไม่ว่าจะเป็นเล่มใหม่หรือเป็นการต่ออายุสัญญาแบบปีต่อปีดังนั้นในส่วนของคนที่มีสัญญาอยู่แล้วก็จะไม่มีผลอะไรครับที่บอกว่าต้องจ่ายเองเนี่ยมันก็ไม่ใช่จะเป็นการผลักภาระให้ผู้บริโภคทั้งหมดนะครับปัญหาคือลูกค้าบางกลุ่มเนี่ยเคยชินกับการที่ไม่ต้องจ่ายอะไรเลยจนเกินไปทำให้เกิดลูปปัญหาเบี้ยยิ่งแพงคนยิ่งเคลมโรงพยาบาลยิ่งเบิกแพงวนไปจนเป็นฟองสบู่ครับเป้าหมายของ Co-payment จึงเป็นการทำให้คนเนี่ยลดการเคลมเล็กๆน้อยๆลงอย่างพวกไข้หวัดท้องเสียซึ่งพวกนี้สามารถรักษาให้หายเองได้ไม่ต้องนอนโรงพยาบาลรักษาแพงๆก็ได้และถ้าบริษัทไม่ต้องแบกรับค่าใช้จ่ายทั้งหมดเองก็จะทำให้เบี้ยประกันเนี่ยถูกลงไปด้วยครับใครที่ยังไม่พอใจกับคำอธิบายนี้เนี่ยลองฟังอันนี้ดูครับว่ามันสมเหตุสมผลไหมการร่วมจ่ายเนี่ยมันมี2เงื่อนไขครับเงื่อนไขแรกหากเคลมโรคเล็กน้อยพวกไข้หวัดท้องเสียเคลมเกิน3ครั้งต่อปีกรมธรรม์และมูลค่าการเคลมรวมเกิน 200% ของเบี้ยประกันผู้เอาประกันภัยต้องจ่าย Co-payment 30% ในปีถัดไปถึงตรงนี้อย่าเพิ่งโวยนะครับว่าเป็นหวัดท้องเสียแล้วไปโรงพยาบาลก็ไม่ได้คือ Co-payment เนี่ยเขาใช้เฉพาะกับผู้ป่วยในหรือก็คือ IPD ผู้ป่วยที่นอนโรงพยาบาลเท่านั้นครับในส่วนของที่เป็นผู้ป่วยนอกหรือ OPD คุณยังไปหาหมอตามเกณฑ์เงื่อนไขในประกันของคุณได้อยู่ครับแต่แบบประกันของคุณต้องสามารถเคลม OPD ได้นะครับเงื่อนไขที่2เคลมโรคทั่วไปพวกภูมิแพ้ความดันโลหิตเคลมเกิน3ครั้งต่อปีกรมธรรม์และมูลค่าการเคลมรวมเกิน 400% ของเบี้ยประกันผู้เอาประกันต้องจ่าย Co-payment 30% ในปีถัดไปแต่โรคทั่วไปเนี่ยมันไม่นับพวกโรคร้ายแรงนะครับอย่างเช่นพวกโรคมะเร็งหรือโรคหัวใจอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็ไม่นับรวมการผ่าตัดใหญ่ด้วยครับสุดท้ายหากเข้าเงื่อนไขทั้ง2ข้อก็คือทั้งไข้หวัดเบาหวานความดันท้องเสียในปีเดียวผู้เอาประกันภัยต้องจ่าย Co-payment 50% ในปีกรมธรรม์ถัดไปครับเอางี้ครับเผื่อนึกไม่ออกเรามาลองสมมุติเลขกลมๆกันให้ดูครับสมมุติว่าคุณจ่ายค่าประกันปีละ 10,000 บาทปรากฏว่าปีนี้คุณเคลมเกิน3ครั้งด้วยไข้หวัดและทั้ง3ครั้งเบิกเงินรวมๆเกิน 20,000 บาทเท่ากับปีหน้าถ้าคุณไปหาหมอแล้วต้องเคลมค่ารักษา 10,000 บาทคือคุณต้องออกเอง 3,000 ส่วนอีก 7,000 บริษัทจะเป็นผู้จ่ายซึ่งถ้าคุณมีเบิกอีกคุณก็ต้องจ่ายแบบนี้ไปเรื่อยๆแต่ถ้าปีนี้คุณเคลมไม่ถึง 200% ปีหน้า Co-payment มันก็จะถูกรีเซ็ตครับยกตัวอย่างอีกสักเคสละกันนะครับคุณจ่ายประกันปีละ 10,000 บาทเหมือนเดิมแล้วปีนี้คุณเป็นไข้หวัดนอนโรงพยาบาลเกิน3ครั้งเบิกเกิน 20,000 บาทแต่ปรากฏว่าปีนี้สุขภาพย่ำแย่กว่าเก่าครับนอนโรงพยาบาลด้วยโรคความดันอีกเกิน3ครั้งเบิกรวมเกิน 40,000 บาทเท่ากับปีหน้าถ้าคุณนอนโรงพยาบาลแล้วจะเบิกค่ารักษา 10,000 บาทคุณต้องจ่ายเอง 5,000 บาทครับผมทั้งหมดที่เล่ามาเหมือนว่าเราจะเข้าข้างบริษัทประกัน
อยู่หน่อยๆใช่ไหมล่ะครับทำไมไม่ช่วยประชาชนตาดำๆที่ต้องจ่ายทั้งขึ้นทั้งล่องบ้างเลยแต่ความจริงแล้วเนี่ยมันต้องรีบหยุดไอ้ลูกนี้ครับก่อนที่ฟองสบู่เนี่ยมันจะแตกแล้วล้มกันไปทั้งวงการสาธารณสุขครับถ้าไม่มีบริษัทประกันทางโรงพยาบาลเองก็คงจะอยู่ไม่ได้เพราะคนที่เข้ารับการรักษาก็อาจจะจ่ายค่ารักษาไม่ไหวเช่นกันแล้วถ้ามันไปถึงจุดนั้นเนี่ยหมายความว่าโรงพยาบาลต่างๆก็อาจจะต้องเข้าระบบประกันสังคมเพื่อที่จะดึงคนไข้เข้าไปที่โรงพยาบาลกลายเป็นภาระของภาครัฐเพิ่มขึ้นอีกสำหรับคนที่อยากฟังสั้นๆครับผมขอสรุปให้อีกครั้งละกัน 1. ต่อจากนี้ครับ co-payment หรือซื้อประกันแล้วต้องร่วมจ่ายค่ารักษาด้วยเนี่ยถือว่าเป็นข้อบังคับนะครับเพราะถ้าบริษัทประกันจะออกแบบประกันใหม่ที่ไม่มี co-payment คปภ.ก็อาจจะไม่อนุมัติให้ขายแบบประกันนั้นอยู่ดีส่วนใหญ่เงื่อนไขของมันก็คือคุณจะได้ร่วมจ่ายถ้าคุณมีประวัติเคลมโรคเล็กๆน้อยๆและโรคทั่วไปแต่ถ้าคุณเก็บไว้ใช้กับโรคร้ายแรงสถานการณ์ฉุกเฉินจริงๆมันจะยังไม่ต้องร่วมจ่ายนะครับ 2. ผมฟันธงให้ไม่ได้นะครับว่าเบี้ยประกันของคุณจะเพิ่มหรือเปล่าคือปกติเนี่ยเบี้ยมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอยู่แล้วครับตามอายุของคุณแต่หลังจาก New Health Standard ออกมาในปี 64 ทุกการขอเพิ่มเบี้ยนอกเหนือจากที่ตกลงไว้ก่อนเนี่ยมันจะต้องมีเหตุผลชัดเจนจะมาเขียนแบบคลุมๆแล้วเปิดช่องว่างให้มาเพิ่มเบี้ยมั่วๆทีหลังเนี่ยมันทำไม่ได้แล้วครับและในทางปฏิบัติเนี่ยบริษัทเขาก็ไม่อยากทำหรอกครับก็เหมือนเดิมครับมันจะโดนด่ารัวๆครับทางที่ดีที่สุดเนี่ยถ้าไม่กลับไปอ่านกรมธรรม์เองก็ลองเช็คกับตัวแทนของคุณว่าตอนนี้เงื่อนไขมันเป็นยังไงครับเอาละครับมาถึงตรงนี้ครับสำหรับใครที่ยังไม่มีประกันนะครับเราขอแนะนำนี่เลยครับไม่มีหรอกครับผมพูดเป็นตัวอย่างเฉยๆเผื่อลูกค้าเขาจะผ่านมาเห็นครับครับกว่าจะจบครับยาวมากนะครับคลิปนี้ส่งท้ายครับใครที่มีเรื่องราวเกี่ยวกับประกันภัยก็สามารถมาแชร์กันได้ในคอมเมนต์นะครับหรือถ้าคุณอยากให้เราพาไปสำรวจเรื่องไหนก็ลองเสนอกันเข้ามาให้รายการสาระเร็วได้นะครับฝากกด Subscribe ให้ไปถึงเป้า KPI ในการทำงานของพวกเรากันทีนะครับเงินเดือนทีมงานจะเพิ่มหรือลดก็อยู่ตรงนี้แหละครับขอบคุณมากครับ